ปริมาณฝนยังตกหนักอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะด้านทิศตะวันตกของประเทศไทยหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณใกล้กับประเทศเมียนมาทำให้บริเวณภาคเหนือฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักถึงหนักมากและเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือปริมาณน้ำในเขื่อนสูงขึ้นอย่างรวดเร็วสูงเกินกว่า80%แล้วติดตามเส้นทางของพายุโคอินุขณะนี้อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกและกำลังเคลื่อนตัวผ่านบริเวณหัวเกาะลูซอนคาดว่าพายุนี้จะทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ในประเทศไทยยาวนานทำให้เกิดฝนตกอย่างต่อเนื่องจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำล้นตลิ่งทั้งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางเป็นภาคที่อยู่ท้ายน้ำเริ่มมีการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยา